Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم
أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ว่าและจงรำลึกถึงขณะที่อิบรอฮีมกล่าวว่าโอ้พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์โปรดได้ทรงให้ข้าพระองค์เห็นด้วยเถิดว่าพระองค์จะทรงให้บรรดาผู้ที่ตายมีชีวิตขึ้นอย่างไรพระองค์ตรัสว่าเจ้ามิได้เชื่อดอกหรืออิบรอฮีมกล่าวว่าหามิได้แต่ถ้าว่าเพื่อหัวใจของข้าพระองค์จะได้สงบพระองค์ตรัสว่าเจ้าจงเอานกมา4 ตัวแล้วจงเลี้ยงมันให้คุ้นแก่เจ้าและตัดมันออกเป็นท่อนๆภายหลังเจ้าจงวางไว้บนภูเขาทุกลูกซึ่งส่วนหนึ่งจากนกเหล่านั้นเราจงเรียกมันจะมายังเจ้าโดยรีบเร่งและพึงรู้ไว้เถิดว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงปริชาญาณอุปมาบรรดาผู้ที่บริจาคทรัพย์ของพวกเขาในทางของอัลลอฮ์นั้นดังอุปมาเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่งที่งอกขึ้นเป็น7 รวงซึ่งในแต่ละรวงนั้นมี100 เม็ดและอัลลอฮ์นั้นจะทรงเพิ่มพูนแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์อีกและอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงกว้างขวางผู้ทรงรอบรู้บรรดาผู้บริจาคทรัพย์ของพวกเขาในทางของอัลลอฮ์แล้วพวกเขาไม่ให้ติดตามสิ่งที่พวกเขาบริจาคไปซึ่งการรำเลิกและการก่อความเดือดร้อนใดๆนั้นพวกเขาจะได้รับรางวัลของพวกเขาณพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาและไม่มีความกลัวใดๆแก่พวกเขาและทั้งพวกเขาก็จะไม่เสียใจคำพูดที่ดีและการให้อภัยนั้นดียิ่งกว่าทานที่มีการก่อความเดือดร้อนติดตามทานนั้นและอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงมั่งมีผู้ทรงหนักแน่นเสมอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงอย่าให้บรรดาทานของพระเจ้าไร้ผลด้วยการล้ำเลิกและการก่อความเดือดร้อนเช่นผู้ที่บริจาคทรัพย์ของเขาเพื่ออวดอ้างผู้คนและทั้งเขาก็ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้ววันปรโลกดังนั้นอุปมาเขาผู้นั้นดังอุปมาหินเกลี้ยงที่มีฝุ่นจับอยู่บนมันแล้วมีฝนหนักประสบแก่มัน
แล้วได้ทิ้งมันไว้ในสภาพเกลี้ยงพวกเขาไม่สามารถที่จะได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดจากสิ่งที่ขนขวายไว้และอัลลอฮ์นั้นจะไม่ทรงแนะนำแก่กลุ่มชนที่ปฏิเสธศรัทธาและอุปมาบรรดาผู้ที่บริจาคทรัพย์ของพวกเขาเพื่อแสวงหาความพึงพอใจของอัลลอฮ์และเพื่อให้เกิดความมั่นคงแก่ตัวของพวกเขาเองนั้นดังอุปมาสวนแห่งหนึ่งณที่เนินสูงซึ่งมีฝนหนักประสบแก่มันแล้วมันก็นำมาซึ่งผลของมัน2 เท่าแต่ถ้ามิได้มีฝนหนักประสบแก่มันก็มีฝนปรอยๆและอัลลอฮ์นั้นทรงเห็นในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำกันอยู่มีคนใดในพวกเจ้าชอบบ้างไหมที่เขามีสวนอินทผลัมและองุ่นซึ่งเบื้องล่างของสวนนั้นมีลำน้ำหลายสายไหลผ่านผลไม้ทั้งหมดในสวนนั้นเป็นของเขาและความชราได้ประสบแก่เขาและเขาก็มีลูกๆที่ยังอ่อนแออยู่แต่แล้วได้มีลมพายุประสบแก่สวนนั้นซึ่งในลมพายุนั้นมีไฟด้วยแล้วมันเผาโมดไหม้ไปในทำนองนั้นแหละอัลลอฮ์ทรงแจกแจงองค์การทั้งหลายให้พวกเจ้าทราบเพื่อว่าพวกเจ้าจะได้ใคร่ครวญบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงบริจาคส่วนหนึ่งจากบรรดาสิ่งดีๆของสิ่งที่พวกเจ้าได้แสวงหาไว้และจากสิ่งที่เราได้ให้ออกมาจากดินสำหรับพวกเจ้าและพวกเจ้าอย่ามุ่งเอาสิ่งที่เลวจากมันมาบริจาคทั้งที่พวกเจ้าเองก็มิใช่จะเป็นผู้รับมันไว้นอกจากว่าพวกเจ้าจะหลับตาในการรับมันเท่านั้นและพึงรู้ไว้เถิดว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงมั่งมีผู้ทรงได้รับการสรรเสริญชัยฏอนนั้นมันจะขู่พวกเจ้าให้กลัวความยากจนและจะใช้พวกเจ้าให้กระทำความชั่วและอัลลอฮ์นั้นทรงสัญญาแก่พวกเจ้าไว้ซึ่งการอภัยโทษและความกรุณาจากพระองค์และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงกว้างขวางผู้ทรงรอบรู้พระองค์จะทรงประทานความรู้ให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และผู้ใดที่ได้รับความรู้แน่นอนเขาก็จะได้รับความดีอันมากมายและไม่มีใครล้ำลึกนอกจากบรรดาผู้ที่มีสติปัญญาเท่านั้นอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วะอะลัยกุมสสลาม